สวัสดีค่ะวันนี้วิจะพามาทำข้าวเหนียวมูน3สีสูตรนี้รับรองว่าอร่อยมากๆหวานมันพอดีเลยค่ะแล้วเม็ดข้าวเหนียวเนี่ยมีความมันวาวนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยขั้นตอนแรกค่ะเตรียมข้าวเหนียววิใช้พันธุ์เขี้ยวงูนะคะ3ถ้วยพันธุ์เขี้ยวงูเนี่ยข้าวเหนียวเม็ดเขาจะสวยค่ะเลือกใช้เป็นข้าวเหนียวเก่าค่ะวันนี้เพราะว่าข้าวเหนียวเก่าเนี่ยเขาจะดูดซึมน้ำกะทิได้ดีกว่าข้าวเหนียวใหม่นะคะในตอนที่เรามูนนะคะแต่ว่าจุดอ่อนของเขาเนี่ยก็คือเขาจะแข็งจะไม่นิ่มเท่าข้าวเหนียวใหม่แต่เดี๋ยวมีวิธีทำให้นิ่มค่ะ1ถ้วย250 กรัมนะคะถ้วยนี้ก็250ถ้วยนี้ก็250นำไปล้างแล้วก็แช่กันค่ะเทข้าวเหนียวใส่ในกะละมังนะคะล้างทีละสีเราจะใช้สารส้มในการช่วยล้างข้าวเหนียวค่ะสารส้มเนี่ยจะช่วยให้ข้าวเหนียวของเรามีเม็ดที่เงาใสเปิดน้ำใส่ลงไปให้ท่วมซาวทิ้งน้ำหนึ่งก่อนและน้ำที่2เราก็จะล้างผ่านสารส้มเวลาล้างก็หยิบข้าวมาลูบๆผ่านสารส้มแบบนี้นะคะอย่าขัดเดี๋ยวข้าวหักลูบไปเรื่อยๆแบบนี้เป็นเวลาประมาณ3 นาทีเทน้ำทิ้งแล้วก็ล้างข้าวอีกสัก2 น้ำค่ะเพื่อเอาความเปื่อนของสารส้มออกตอนนี้ล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วทั้ง3ถ้วยวิก็เอาน้ำใส่แช่ไว้แบบนี้เลยค่ะให้ท่วมๆนะคะขั้นตอนการแช่เนี่ยสำคัญค่ะเคล็ดลับที่จะทำให้ข้าวเหนียวเก่ามันนิ่มเท่าข้าวเหนียวใหม่ก็คือช่วงเวลาที่แช่เนี่ยใส่เกลือป่นลงไปครึ่งช้อนชาค่ะคือแช่น้ำเกลือนั่นแหละนะคะคนให้เข้ากันน้ำเกลือจะทำให้ข้าวเหนียวนิ่มไม่ต้องกลัวว่าจะเค็มนะคะเพราะสุดท้ายแล้วเราต้องล้างออกหรือถ้าใครกลัวมันเค็มเนี่ยเดี๋ยวเราไปลดทอนสัดส่วนเกลือตอนมูนข้าวเหนียวในน้ำกะทิค่ะถ้วยนี้จะทำสีใบเตยค่ะก็จึงจะใส่ผงใบเตยลงไปนะคะใช้ยี่ห้อใดก็ได้ค่ะซึ่งแต่ละยี่ห้อเนี่ยความเขียวความเข้มมันก็จะต่างกันวันนี้วิใช้ยี่ห้อนี้นะคะก็จะใส่ลงไป1 ช้อนโต๊ะคนให้ผงใบเตยละลายถ้วยนี้เป็นอัญชันค่ะใช้ยี่ห้อเดียวกันกับใบเตย1 ช้อนโต๊ะกลิ่นหอมดีมากเลยนะคะทั้งอัญชันและใบเตยสำหรับอัญชันเนี่ยสีออกดีนะคะแต่ว่าในส่วนของใบเตยเนี่ยวิกลัวว่ามันจะไม่เขียวแต่เราใช้ผงใบเตยเนี่ยดีค่ะมันจะได้กลิ่นที่เป็นธรรมชาตินะคะวิจะแต่งสีผสมอาหารลงไปสักเล็กน้อยสักประมาณ1/8 ช้อนชาแค่นี้แหละค่ะพอแล้วให้เราแช่ข้าวทิ้งไว้เป็นเวลา4 ชั่วโมงตอนนี้แช่ครบ4 ชั่วโมงแล้วเดี๋ยวเราจะนำไปล้างแล้วก็นึ่งกันค่ะก็ให้เราเตรียมซึ้งนะคะวันนี้ใช้ซึ้งเบอร์36ค่ะแล้วก็ผ้าขาวบาง3 ผืนชุบน้ำหมาดๆไว้ค่ะทั้ง3 ผืนมาดูสีของใบเตยนะคะนี่ค่ะสีออกดีเลยในส่วนของอัญชันโอ้โหอัญชันออกดีสุดๆค่ะนำไปล้างได้เลยเรียบร้อยวิล้าง2 น้ำนะพอล้าง2 น้ำเสร็จแล้วก็ห่อหุ้มด้วยผ้าขาวบางที่เราหมาดน้ำไว้จับวางให้เขาแบๆนะคะไอ้น้ำจะได้เข้าทั่วถึงทำหลุมๆด้วยไอ้น้ำจะได้ขึ้นได้นี่ค่ะน้ำเดือดแบบนี้แล้วนะวิตั้งไว้รอค่ะเราจะนึ่งด้วยไฟกลางเป็นเวลา30 นาทีเดี๋ยวระหว่างที่เรารอข้าวเหนียวสุกนะคะเราก็มาเตรียมในส่วนน้ำกะทิเพื่อที่จะมูนข้าวเหนียวกันเลยวันนี้วิใช้เป็นกะทิสดนะคะกะทิสดเนี่ยมันบูดง่ายกว่ากะทิกล่องค่ะแต่ว่าเวลามูนข้าวเหนียวเสร็จออกมาแล้วเนี่ยข้าวเหนียวมันจะมีเม็ดที่ใสกว่าวันนี้ใช้เป็นกะทิแบบคั้นแห้งกะทิคั้นแห้งก็คือกะทิแบบว่ามันสุดๆเลยค่ะคั้นโดยไม่ต้องใช้น้ำค่ะใส่มะพร้าวขูดลงไปในเครื่องแล้วก็คั้นออกมาเป็นน้ำเลยมะพร้าวขูด1 กิโลนะคะมันก็จะได้หัวกะทิคั้นแห้งเนี่ยออกมา600 กรัมค่ะวิลองเอาไปชั่งแล้วนะคะน้ำกะทิเนี่ย600 กรัมหัวเลยส่วนหางก็คือการเอาไปคั้นครั้งที่2ค่ะหางเนี่ยเขาจะผสมน้ำนะคะหางเนี่ยลองเอาไปชั่งได้500 กรัมค่ะในส่วนนี้เราสามารถเอามาทำเป็นตัวน้ำกะทิเพื่อราดหน้าข้าวเหนียวมูนได้นะคะอันนี้เก็บไว้แล้วในส่วนหัวเนี่ยวันนี้600 กรัมวิก็ใช้ไม่หมดหรอกค่ะเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าใช้เท่าไหร่มาเลยค่ะถ้วยแรกหัวกะทิคั้นแห้ง150 กรัมน้ำตาลทราย100 กรัมเกลือป่น3/4 ช้อนชาคำว่า3/4 ช้อนชาก็คือค่อนช้อนชาค่ะไม่เต็ม1นะคะค่อนก็คือเกือบจะเต็มคนให้น้ำตาลทรายและเกลือละลายเห็นไหมคะความเป็นกะทิสดเวลาน้ำตาลทรายและเกลือละลายเนี่ยกะทิเขาจะมีความใสค่ะความขาวมันจะลดลงนี่แหละนะคะข้อดีของกะทิสดจะทำให้เม็ดข้าวเหนียวมูนของเราเนี่ยมีความใสมากกว่ากะทิกล่องแค่นั้นเองค่ะใครจะใช้กะทิกล่องก็ได้วิใช้มาหลายทีแล้วค่ะไม่มีปัญหาอะไรข้อดีกะทิกล่องคือบูดยากบางทีเก็บไว้2 วันไม่บูดนี่นะคะละลายดีแล้วอีก2 ถ้วยทำสูตรเดียวกันเป๊ะเลยค่ะเห็นไหมคะสีแตกต่างเลยละลายน้ำตาลแล้วกับยังไม่ละลายน้ำตาลคนมาสักพักหนึ่งแล้วน้ำตาลและเกลือละลายดีแล้วไม่ต้องนำไปตั้งไฟนะคะเดี๋ยวเราจะเอาข้าวเหนียวนึ่งสุกร้อนๆเลยเนี่ยมาใส่ลงไปสีใบเตยค่ะมาแล้วสวยมากๆค่ะเทใส่ลงไปกดให้จมน้ำกะทิก่อนค่ะสีอัญชันมากดลงไปสุดท้ายสีขาวค่ะ ให้เรารีบคนข้าวเหนียวและกะทิให้เข้ากันเลยนะคะ
แหมใบเตยสีสวยมากค่ะจริงๆแล้วถ้าไม่ผสมสีวิก็ว่ามันติดนะแต่ก็กันเหนียวไว้ค่ะคนให้ทั่วๆให้ข้าวเหนียวแตกดีทุกเม็ดนะคะอย่าให้กอดกันคนผสมได้ที่แล้วเราก็นำถุงพลาสติกมาแลบปิดไว้เลยค่ะการมูนข้าวเหนียวนะคะมันก็คือการทำให้ข้าวเหนียวเนี่ยดูดน้ำกะทิไปนั่นเองค่ะรอบที่1เราจะมูนทิ้งไว้แบบนี้เป็นเวลา20นาทีครบ20นาทีแล้วเปิดถุงออกมาคนข้าวค่ะพลิกกลับไปกลับมาให้ใช้พายยางอย่างนี้นะคะอย่าไปใช้ทัพพีสแตนเลสนะไม่เช่นนั้นเม็ดข้าวเหนียวของเราเนี่ยมันจะหักจะกลายเป็นข้าวเหนียวมูนที่ไม่สวยเม็ดข้าวของเราเงาใสเลยนะคะดูดน้ำกะทิเข้าไปแทบหมดเลยกลับทั่วแล้วเราก็ปาดเรียบไว้เหมือนเดิมคลุมถุงค่ะใช้ถุงใหม่เพราะว่าถุงเก่านะมันเป็นไอน้ำแล้วรอบ2ก็ใช้เวลามูนเท่ากับรอบแรกค่ะ20นาทีช่วงที่รอมูนข้าวเหนียวรอบ2เนี่ยมันใกล้จะเสร็จเต็มทีแล้วนะคะเราก็มาทำในส่วนของกะทิเพื่อราดหน้าข้าวเหนียวไว้รอได้เลยตั้งหม้ออย่าเพิ่งจุดไฟนำส่วนของหางกะทิที่วิบอกไว้ค่ะเอามา400กรัมถึงมันจะเป็นหางแต่มันก็เป็นหางที่ข้นนะคะน้ำตาลทราย40กรัมเกลือป่น1ช้อนชาแป้งข้าวเจ้า1ช้อนโต๊ะใครจะใช้แป้งข้าวโพดก็ได้คนให้แป้งละลายดีก่อนค่ะจึงจะจุดไฟละลายแล้วจุดได้เลยใช้ไฟกลางคนต่อไปค่ะจนกว่ากะทิจะเดือดและมีความข้นไม่ต้องเร็วนะคะคนช้าๆเพราะว่าถ้าเราคนเร็วเนี่ยมันจะไม่เดือดสักทีการคนน่ะมันไปลดการเดือดค่ะแต่อันนี้ไม่คนก็ไม่ได้เพราะมันมีส่วนผสมของแป้งนะคะเดี๋ยวแป้งมันจะเป็นริ่มพอเดือดพ่านขึ้นมาแบบนี้แล้วรีบปิดเลยค่ะเดี๋ยวกะทิจะแตกมันพอฟองหายหมดแล้วก็จะได้ความข้นประมาณนี้นะแล้วเดี๋ยวพอเขาเย็นตัวลงสนิทเนี่ยมันจะข้นขึ้นมากว่านี้อีกสักนิดนึงตอนนี้มูลรอบ2ครบเวลาแล้วค่ะใบเตยสีขาวอัญชันค่ะเดี๋ยวจับสีขาวก่อนนะคะขาวใสค่ะเงาทุกเม็ดจับวางซุยๆค่ะอย่าไปกดแน่นเกินสีเขียวหอมใบเตยค่ะผงนี้กลิ่นใบเตยธรรมชาติเลยค่ะนี่ค่ะอัญชันนำมะม่วงมานะคะใช้เป็นมะม่วงสุกน้ำดอกไม้วิหั่นไว้รอแล้วค่ะเป็นไงคะใส่มะม่วงแล้วดูน่ารับประทานมากๆสุดๆเลยค่ะถ้าใครไม่ชอบราดกะทิไม่ต้องราดนะนี่ค่ะมาชิมกันเลยสีใบเตยนะเป็นคนที่ชอบใบเตยมากๆค่ะมันหอมอร่อยมากเหมือนซื้อเขากินเจ้าดังเลยค่ะและถ้าใครอยากจะจัดใส่กล่องขายนะคะนี่วิจัดให้ดูแล้วค่ะหมดทุกถ้วยเลยนะคะกล่องนี้ปริมาณบรรจุ500 ml มีฝาปิดค่ะได้ทั้งหมด5กล่องแล้วถ้ารวมในจานเมื่อกี้ก็จะเป็น6กล่องค่ะสูตรนี้สำหรับน้ำกะทินะคะเราก็มัดถุงแยกไปค่ะขายไปอย่างนี้นะคะใส่ถุงแล้วก็ขายมะม่วงสุกค่ะเป็นลูกๆให้เขาไปปอกกินเองสำหรับวันนี้วิขอตัวลาไปก่อนนะคะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะลองไปทำกันดูเลยสูตรนี้อร่อยที่สุดเท่าที่วิเคยทำมาค่ะ